เบสแปลงเพศมาเอาชีวิตแม่ไปเลยที่เขาเคยพูดในคลิปหรือว่าอะไรเงี้ยคือบางทีอ่ะเขาเหมือนเข้าใจแต่ยอมรับไม่ได้จนเรารู้สึกว่าชีวิตเนี้ยแค่มีชีวิตไปวันๆประจำวันแล้วอยู่รอดมันก็พอแล้วสวัสดีค่ะเบตตี้สตอรี่ในวันนี้กับประเด็นที่หลังๆเนี่ยเบสพบเจอตามคอมเมนต์และในหลายๆอย่าง unconditional love ของครอบครัวพ่อแม่เขามักจะมีความคาดหวังกับลูกเช่นถ้าเกิดอย่างบ้านเบสเลยที่แบบรู้สึกเลยก็เช่นแบบถ้าเบสแปลงเพศมาเอาชีวิตแม่ไปเลยที่เขาเคยพูดในคลิปหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็พอมาคิดว่าแบบอ้าวแล้วสมมุติว่าถ้ากูเกิดอยากแปลงเพศขึ้นมาหรือว่าครอบครัวแบบคนอื่นที่เขาอยู่ในครอบครัวที่เขาอยากแปลงเพศแต่พ่อแม่ไม่เห็นด้วยหรือไม่อยากให้ลูกทำเพราะมีภาพว่าลูกฉันจะต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเขาจะทำยังไงกันวะคือเดี๋ยวขอกลับมาที่ unconditional love ก่อนนะคือ unconditional love คือการรักแบบที่ไม่มีขีดจำกัดไม่มีเงื่อนไขน่าจะเป็นแบบที่พ่อแม่เราเป็นฟีลนั้นแต่ว่าก็มีน้องๆหลายคนหรือว่าคนรอบตัวที่เป็นเพื่อนพี่เยอะอะที่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องเพศด้วยนะในทุกเรื่องเลยเช่นบ้านกูก็คือชัดๆเลยห้ามสักผู้ชายห้ามเจาะหูอะไรอย่างเงี้ยแบบความเขามีความเชื่อหรือความชอบอื่นๆที่ไม่ถูกใจผู้ใหญ่ใช่เขาก็จะบอกเลยว่าสิ่งนี้คือสิ่งห้ามใช่หรือบางทีเขาก็จะไปเอาเรื่องของศาสนามาเป็นกรอบหรือไม่ทำแบบนี้บาปหรือครอบครัวอื่นเพื่อเอามาแบบเปรียบเทียบว่าลูกคนอื่นเขาเป็นอย่างนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้โดยที่ไม่ได้เล็งเห็นถึงความสุขของลูกเราเองเป็นหลักใช่เยอะมากจริงๆนะเยอะมากคือบางทีอ่ะเขาเหมือนเข้าใจแต่ยอมรับไม่ได้แค่เข้าใจแต่เปิดใจให้รับอ่ะจริงๆแล้วอ่ะแล้วบางทีก็ต้องปล่อยให้เป็นแต่ใจก็ไม่ได้ยอมรับแล้วก็ไม่ได้ชื่นชอบและไม่สนับสนุนใช่แบบนั้นเลยแล้วสุดท้ายอ่ะมันก็จะเป็นทุกข์เว้ยทั้งตัวคนที่เป็นพ่อเป็นแม่และคนที่เป็นลูกด้วยคือประเด็นน่ะกูอ่ะก็จะเอาพี่เมย์มาใช่ไหมมาแบบสัมภาษณ์อะไรเงี้ยแล้วกูมานั่งแบบคิดดูเว้ยส่วนใหญ่คนที่เขามีปมอ่ะก็มาจากพ่อแม่ทั้งนั้นน่ะ complex trauma หรือ trigger ใดๆก็ตามอ่ะหลักแล้วทุกคนที่มีก็คือมาจากการเลี้ยงดูมาจากพ่อแม่บางทีที่เขาก็ไม่ได้รู้ตัวนะไม่ได้ตั้งใจพ่อแม่ก็ไม่ได้ตั้งใจกูว่าครอบครัวคือสังคมแรกตั้งแต่เราเกิดมาที่เราต้องเจอก่อนไปโรงเรียนซะอีกอ่ะใช่มันทุกอย่างเราจะเป็นยังไงหลังจากนั้นอ่ะมันคือครอบครัวเป็นตัวปรุงแล้วคือด้วยความที่พ่อแม่เขาก็เอาความเชื่อที่เขาโดนเลี้ยงดูมาเลี้ยงเราอีกทีนึงเพราะเขาก็ไม่เคยมี how to ในแบบอื่นเพราะฉะนั้นเขาก็เชื่อแค่ว่าแบบนี้เท่านั้นสิถึงจะดีที่สุดความกลัวของพ่อแม่จะกลายเป็นความกลัวของลูกใช่แม่กูเปิดเลยมึงเริ่มก่อนเลยเหมือนที่แม่กลัวความกลัวทุกอย่างของชีวิตตัวเองเช่นกลัวความเร็วกลัวอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่มาส่งต่อให้กูและกูได้รับโดยตรงแบบ100%จนมาเป็นกูแบบนี้ในเรื่องอื่นๆของครอบครัวอื่นๆก็อย่างเช่นอาจจะเป็นความโหดร้ายในครอบครัวการใช้ความรุนแรงหรือว่าอารมณ์คำพูดภาษาพูดรวมไปถึงนิสัยส่วนตัวก็น่าจะเต็มๆจากครอบครัวนะใช่ใช่ใช่ของบ้านออมให้กลัวหมาให้กลัวแมวกลัวการอยู่คนเดียวเขาไม่ได้ปลูกฝังให้กลัวการอยู่คนเดียวแต่เขาปลูกฝังว่าเราเป็นลูกคนเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องเก่งเราต้องไม่อ่อนแอเราต้องทำด้วยตัวเองได้ทุกอย่างแล้วมันทำให้เราอะคือด้วยความเป็นเด็กเราไม่เข้าใจพอเขาสอนแบบนี้ด้วยความหวังดีของเขาแต่ไอความเป็นเด็กของเราไปตีความว่าอ๋อเข้มแข็งคือห้ามร้องไห้ห้ามอ่อนแอไม่พึ่งพาใครอยู่ร่วมกับใครก็คือมันไม่สามารถทำอะไรร่วมกับคนอื่นอ่ะเพราะเรารู้สึกว่าเราเกรงใจมีกำแพงด้วยแหละแล้วก็มีกำแพงแล้วก็ระวังตัวไปหมดเพราะว่าพ่อแม่ปลูกฝังว่าอย่ารับของจากคนอื่นป่ะไม่ใช่ไม่มีใครรักเราหรือจริงใจกับเราเท่าพ่อแม่คือพอโตมาใช่พ่อแม่รักเราที่สุดแต่เราก็ได้รับรู้ว่าที่จริงมันมีครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่เราเรียกว่าเพื่อนที่เขาก็รักเราจริงๆเหมือนกันซึ่งถ้าพ่อแม่อย่างแม่กูเจอเพื่อนไม่ดีก็จะมีความกลัวลูกจะโดนเหมือนที่ตัวเองโดนทั้งที่เนเจอร์ลูกอ่ะไม่ใช่ด้วยนะแต่เขาเป็นความกลัวที่เขาเป็นห่วงแล้วเขาก็จะมองว่านี่คือความรักนะฉันรักฉันเลยบอกให้เธอระวังไงแต่ด้วยความเด็กอ่ะมันตีความละเอียดไม่ได้เหมือนเวลาที่เราโตแล้วออกมันไม่เข้าใจกันขนาดนั้นด้วยแหละไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาจะสื่อตอนเด็กๆกูเคยได้ยินคำนี้คำหนึ่งไว้ว่ากงกรรมกงเกวียนแล้วกูก็เรียนมาว่าอ๋อมันคือเวรกรรมที่เป็นของรุ่นพ่อแม่ส่งต่อไปลูกส่งลูกไปหลานแล้วพอโตมาเจอสิ่งเนี้ยถึงพฤติกรรมการเลี้ยงหรือว่าการส่งต่อนิสัยอะไรอื่
อื่นอ่ะกูเลยว่าไอ้กงกรรมกงเกวียนเนี้ยแม่งไม่ใช่เวรกรรมหรอกแต่มันคือการสืบเนื่องจากนิสัยที่พ่อ ความ แม่ คิด ความคิด เชื่อ ใช่ เพิ่งมาเข้าใจตอนโตตอนเด็กๆ เออ ก็เข้าใจว่าโอ้โหมันคงเป็นเวรกรรมถ้าพ่อแม่กูไปฆ่าคนตาย ลูกฉันไม่ได้ทำอะไรก็จะต้องรับกรรมนั้นแต่ความจริงแล้วไม่ใช่ ลูกก็อาจจะเห็นพ่อแม่มีพฤติกรรมรุนแรง ก็เลยทำตาม แล้วก็ไปทำตาม ใช่ หรือบางคนก็คือบางทีพ่อแม่ไม่เข้าใจว่าทำไมลูกโตแล้วต้องย้ายไปอยู่ข้างนอกด้วย เธอไม่รักฉันหรอเธอไม่เป็นห่วงฉันหรอไม่กตัญญูทำไมไม่มาอยู่ติดกับพ่อกับแม่ ซึ่งพอโตมาแล้วเข้าใจอย่างหนึ่งว่าจากการที่เห็นรอบๆตัวไม่ใช่ แต่การที่เขาอยู่เองอ่ะเขาได้ค้นพบตัวเองมากขึ้น ว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวตนของเขาอ่ะไม่ได้เป็นแบบที่โดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กอย่างเช่น ไม่ได้กลัวแบบนั้น ไม่ได้อารมณ์ร้อนแบบนั้น ไม่ได้เป็นคน ไม่ได้คิ ที่ ดแบบ มี นั้นแหละ mindset แบบนั้นด้วยซ้ ใช่ ำแต่เขาก็ยังรักพ่อแม่อยู่นะ แต่การอยู่แบบขนานกันน่ะมันทำให้ความสัมพันธ์ ระหว่างเขากับพ่อแม่ดีขึ้นในมุมของลูกนะ ลดแรงปะทะ ใช่ ในการรักษาระยะ เจอกันก็เอาแต่สิ่งดีๆมาให้กัน ใช่ แทนที่เราต้องอยู่ด้วยกันแล้วมานั่งคอยแบบ ดูพฤติกรรม ใช่ เธอตื่นกี่โมงกินข้าวทำไมเดี๋ยวนี้นอนดึก ทำไมเธอกลับ สาย ดึก ทำไมเธอถึงไปเที่ยวบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ อ๋อมันจะมีแพทเทิร์นนี้ต้องตื่นเช้าสิไม่งั้นน่ะจะไปทำอะไรตามคนอื่นทันได้ยังไง ซึ่งในปี 2023 เนี่ยเขาเริ่มทำกันตอนเที่ยงเลย คือไม่นับบ างคน ไม่นับพนักงานออฟฟิศนะ บางคน เข้า พ ใจ ระอาทิตย์ตกถึงจะหัวใบนะ ใช่ อย่างเช่น คือมันไม่มีอะไรตายตัว แต่ทีเนี้ยกรอบของคำว่าความรักของพ่อแม่อะคือไม่ได้เหมารวมด้วยนะ บางครอบครัวเขาเข้าใจนะ อันนี้เราพูดถึงในคนที่แบบว่า ไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจแล้วเขาก็เจอปัญหานี้แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอะไม่บีลองอยู่ที่ตรงไหนเลย เพราะว่าเกิดมาจากการที่คนในครอบครัวพ่อแม่อย่างเงี้ยเปรียบเทียบว่าไม่เก่งทำไมเธอไม่เก่งแบบเขาทำไมเธอไม่ดีแบบนี้ไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้จนเด็กบางคนมันไม่เข้าใจมันเอามาโทษตัวเองว่าฉันเป็นคนไม่เก่ง แล้วเสียความมั่นใจไปเลย ใช่ฉันทำอะไรก็ไม่ได้ หลายคนมากที่ถามว่าชอบอะไรเป้าหมายในชีวิตคืออะไร ตอบไม่ได้ ไม่รู้บอกว่าก็เป็นคนที่มีชีวิตแบบชิวๆอะไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ชิวไปทะเลแต่กลับมามันต้องมีเป้าหมายอยู่ดี เนี่ยนั่งอย่างนี้ก็ชิ ซึ่ ว งก่อนนั้นเป็นกูเว้ยไอเด็กคนเนี้ย เออ ที่พ่อแม่ไม่เคยคาดหวังอะไรเลย แต่เขาไม่ได้เปรียบเทียบเพื่อให้เราเสียความมั่นใจนะ เป็นเพราะเขาไม่เคยคาดหวังอะไรเลย เขาไม่เคยบังคับอะไรเลย จนเรารู้สึกว่าชีวิตเนี้ยแค่มีชีวิตไปวันๆประจำวันแล้วอยู่รอดมันก็พอแล้ว แต่พอโตมาเจอพวกมึงที่พวกมึงแบบมีเป้าหมายในชีวิตมีการวางแผนพอมาเปรียบเทียบแล้วลองทำแบบใหม่ดู เลยรู้สึกว่าอ๋อไอ้เหี้ยไอ้แบบเก่าที่เราคิดอะโอเคมันมีความสุขแหละในทุกๆวันนะ แต่มันก็จะมีอยู่แค่นั้นนะในวันที่เรามีความต้องการเพิ่มขึ้นอะแต่เราอะดันไปใช้ชีวิตอย่างนั้น แบบ มา เดิม แล้วตลอดอะมันก็ไม่สามารถสำเร็จได้ คือมันมีหลายแบบนะ แบบบ้านวิวหรือบ้านออมเนี่ยเป็นชิลก็มีข้อดี และข้อเสีย ในการกดดันนะ อย่างข้อดีและข้อเสียของบ้านออมกับวิวก็คือโอเคชิลไม่กดดัน แต่ถึงเวลาก็คือระเหย แต่อย่างเบสอะจะเป็นฟิลกดดัน เพราะว่าเขากลัวว่าจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา เพราะว่าพ่อแม่เขามีลูกช้า เพราะฉะนั้นเขาจะคิดตลอดว่าถ้าสักวันหนึ่งเขาไม่อยู่แล้วอะลูกเขาจะอยู่ได้ยังไงเขาก็จะกดดันว่าแบบว่าพวกมึงนะ เก่งใช้เงินหาเงินไม่ได้อะไรอย่าง ว่า เงี้ย ธุรกิจค่อนข้างที่จะใหญ่ไงธุรกิจ ไม่ ค่อนข้างจะ แต่มันก็จะมีทุกบ้านที่ธุรกิจใหญ่แต่เขาเลี้ยงแบบนี้ก็มีเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ที่ชิลพ่อแม่เขามีธุรกิจ คืออย่างบ้าน แต่ กูอย่างเงี้ย ขโดนกดดัน คือไม่สปอยเลยใช่ป่ะตั้งแต่เด็กๆอย่างเงี้ยเงินคือให้เท่านี้ถ้าใช้มากกว่านี้ต้องคิดหาทางเอาเอง เงินเดือนได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะเป็นคนวางแผนแบบเนี้ยมาตลอด ฝึกให้บริหาร แล้วเขาก็จะกดดันแบบเหมือนยังไงดีอะ มันไม่มีไม่ได้อะมันมีแต่ว่าต้องได้ แล้วถ้าไม่ได้ทำไมอะ เนี่ยกำลังจะคุยกับพี่เมย์ใช่ไหมที่แบบวันนั้นนกคุยในคลิปหนึ่งเรื่องแบบเบิร์นเอาที่ดูดีกูอ่ะก็เบื่อไปเลยเว้ยปีที่แล้วทั้งปีไม่ทำอะไรเลยเบื่อทำ YouTube เพราะว่ามีความแข่งขันกับอย่างหนึ่งฉันก็จะตั้งใจทำ YouTube มากพอฉันรู้สึกว่าฉันโอเคแล้วก็จบเลย ก็จบ แล้วกูก็หน่อยไม่อยากทำอะไรตื่นมาแม่งก็เบื่ออะไรเงี้ยพอปรึกษาพี่เมย์สุดท้ายสะกดจิต มันดันไปเจอว่ามันลึกกว่านั้นอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าฉันตื่นมาแล้วฉันเบื่อนะเว้ยมันเลยไปเจอภาพตั้งแต่แบบกูเป็นเด็กกูตอนเรียนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบสุดท้ายแล้วอ่ะกลายเป็นว่ากูมีปมว่ากูรู้สึกว่ากูโดนกดดันแล้วกูจะต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลาเพื่อให้พ่อกับแม่กูเห็นว่ากูเก่งกูอยู่ได้ตัวเองกูเป็นทอมกูก็อยู่ได้ก็อะไรอย่างเงี้ยมันลึกกว่านั้นเว้ยแล้วสุดท้ายพอวันหนึ่งกูไม่อยากพิสูจน์อะไรแล้วอะกูอยู่ดีกูเบื่อกูแบบไม่อยากพิสูจน์อะไรแล้วกูเลยไม่อยากทำอะไรเลยเว้ย แล้วก็ไม่ได้มีความสุขจากข้างในด้วยนะ ไม่มีความสุข ขนาด ช ที่ นะ พิสูจน์มาขนาดนี้ รีช แล้ว เป้านี้แล้วต้องไปเป้าใหม่กูเป็นคนอย่างนี้ตลอดเวลามึงลองสังเกตดิเห็นปะกูต้องมีแบบโปรเจกต์ใหม่อย่างเงี้ยพ
เพราะว่า ใหม่ตลอด ถ้ากูไม่มีปุ๊บกูรู้สึกว่ากูไม่มีค่าแล้วเขาจะไม่เห็นคุณค่าของกูแล้วกูต้องแบบไม่ได้สามารถพิสูจน์อะไรให้เขาเห็นว่ากูเก่งนะกูทำมันนี้ได้นะดูสิอะไรอย่างเงี้ยเพราะสุดท้ายแล้ว ตลอ อะ ดเวลาจนมันแบบใช้พลังงาน มันข้างใน ตลอด มันไม่ไหวแล้วอะแต่ละคนก็จะมีประเด็นที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยเพราะสุดท้ายแล้วอะพอลองกลับมาดูจริงๆอะครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเว้ย คือแล้วอย่างที่เบนรู้สึกอะไม่ใช่ว่าพ่อแม่เขารู้นะคือ เขาไม่รู้ ทำจากแพทเทิร์น ใช่ เขาเคยโดนเลี้ยง ซึ่งเขาก็ไม่ได้ผิดนะ เขาไม่ได้ตั้งใจไม่มีเจตนาจะทำให้เราต้องรู้สึกแบบนั้นด้วยซ้ อืม ำแต่มันเป็นความเชื่อที่สืบต่อกันมา แล้วเขาก็รู้วิธีนี้วิธีเดียว มันเป็นสาเหตุที่ทำให้คนบางคนหรือคนส่วนใหญ่อะไม่รู้จุดหมายไม่มั่นใจ แล้วก็เชื่อเลยว่าให้ 80% ของคนไม่ว่าจะเพศไหนนะไม่เข้าใจว่าความสุขจริงๆ คืออะไร ของชีวิตคืออะไร ใช่ มันไม่ใช่ว่าแบบอยากซื้อกระเป๋าใบนี้ มีความสุขจังเลยไปดูเลยทุกคนอะพอได้มาแล้วก็แล้วก็เท่านั้น แต่คนที่มันมีความสุขจริงๆอะมันไม่ต้องมีอะไรก็ได้นะเว้ย มันไม่ต้องมีอะไรเลยเว้ยอันนี้ส่วนตัวเพราะว่าทำเซสชั่นกับพี่เมย์มา แล้วพี่เมย์เคยถามว่าเคยไหมที่ตื่นมาแล้วรู้สึกว่ามีความสุขจังเลย ตอนนั้นตอบเต็มปากว่าไม่เคยอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร ทั้งที่ดูเป็นคนล่าเริงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเหมือนผ่านทำเซสชั่นอะไรมาแล้วจนเข้าใจอะรู้เลยว่าแบบแม่งแค่นั่งอย่างเงี้ยมันสุขแต่ข้างใน ลืมตาตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วแบบ แต่มันไม่ได้สุขทั้งวันแบบนั้นนะไอ้สุขทั้งวันมันก็ แค่ เกิน แวบ คน หนึ่งที่แบบเพลงรักมันขึ้นอะสำหรับกูนะมันจะแบบ หรือบางทีแบบกูเดินอยู่อย่างเงี้ยยืนอยู่คนอื่นจะทำอะไรยุ่งแม้แต่อย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ยกูก็นั่งอยู่แล้วกูก็มันมีความสุขอ่ะวันเนี้ยแล้วมันรู้สึกมาจากข้างในอ่ะโดยที่แบบว่าเราอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลย แต่เนี่ยมันคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่อ่ะ ไม่เป็น ไม่เข้าใจ หามันไม่ แล้ว เจอ ก็ ป่ะ ไปไขว่คว้าจากข้างนอก ไปไขว่คว้าความรักจากคนอื่น ไปทิ้งชีวิตไว้กับเขาเพราะคิดว่าเนี่ยแหละคือความรักเนี่ยแหละ โค คือ ม ความ ของ สุ เข้า ข ไปเพื่อคิดว่าพอเรามีของเยอะแล้วคนอื่นมอง ออปชั่นแน่น ชมมันจะมีความสุข หรือบางคนก็ไปติดโลกโซเชียลว่าต้อง มากกว่าชีวิตจริง ต้องเป็นแบบนี้สิคนถึงจะยอมรับ ต้องเป็นแบบนี้สิคนถึงอยากเป็นเพื่อนกับฉัน หรือบางคนก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจ เพราะว่าเราไม่ได้เข้ากับคนส่วนใหญ่ได้ ตอนเด็กๆเคยเป็นเพราะว่าเป็นคนมีเพื่อนน้อยมาก แล้วก็เข้าใจว่า ทุกวันนี้มีเพื่อนเยอะยัง ก็ยืมเขา ก็เยอะขึ้นก็เยอะขึ้นแต่ไปคิดว่าแบบเราผิดอะไรหรือเปล่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเป็นมันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้แปลกอะไร แต่คนก็ชอบไปจำกัดอีก ของกูแม่งตรงกันข้ามของกูรู้สึกว่าเมื่อก่อนอะกูเพื่อนเยอะมากๆแต่กูไม่เคยสนใจใครจริงๆเลยเว้ยกูอะจะมีกรอบสี่เหลี่ยมครอบตัวกูไว้อะเหมือนเป็นกล่องใสๆครอบกูไว้แต่เพื่อนกูเยอะมากเลยนะลุมกูสามารถอยู่ตรงไหนก็ได้เลยนะแต่กูไม่เคยเก็บความรู้สึกของใครเข้ามาถึงในกรอบของกูเลยอะแล้วกูก็ไม่เคยเอาความรู้สึกของกูอะออกไปนอกกรอบของกู เพราะมึงเป็นลูกคนเดียว หรอ กูก็เป็น แล้วเพื่อนกูอะก็ไม่เคยรับรู้ว่ากูอะจะต้องเจอปัญหาอะไรกับชีวิตของกูบ้าง แล้วกูก็ไม่เคยรู้สึกว่าปัญหาของเพื่อนกูอะกูจะต้องมารับรู้อะไรเว้ยแต่เพื่อนเยอะมากนะ แต่กูอ่ะล่าสุดที่จะต้องปรึกษาพี่เมย์อะแต่ยังไม่ได้แก้นะ นี่เขาเป็นนักรับปัญหา ก็คือกลายเป็นว่ากูอ่ะไปเกิดความเชื่ออะไรก็ไม่รู้เว้ยที่กูรู้สึกกูจะต้องช่วยเหลือทุกคน และแก้ปัญหาให้ทุกคนปัญหาของทุกคนถ้าเกิดว่ากูอ่ะไม่สามารถช่วยเขาได้กูจะรู้สึกผิดเหมือนกูรู้สึกว่ากูจะต้องแก้ปัญหาให้โบ๊ทกูต้องแก้ปัญหาให้พ่อกูต้องแก้ปัญหาให้แม่กูแล้วกูจะรู้สึกว่ากูมีค่าเข้าใจฟิลป่ะถ้ากูแก้ปัญหาให้ทุกคนได้กูรู้สึกว่ากูแม่งเจ๋งกูแม่งแบบมีค่าทุกคนก็ต้องรักกูมันน่าจะเป็นฟิลล้อซัมติงตอนเด็กอะเพราะแบบพอตอนนั้นที่สะกดจิตกับพี่เมย์เรื่องเบิร์นเอาท์อะก็เลยไปรู้ว่าแบบตอนเด็กกูรู้สึกว่ากูแม่งแบบนอกคอกมากๆพ่อแม่ไม่เข้าใจทะเลาะกับพ่อทะเลาะกับแม่ทะเลาะกับพี่ใช่ป่ะกูทะเลาะ แม่มึงอะตอน ไม่ได้รับการยอมรับ แม่มึงทำผมกูลองถามแม่มึงว่าตอนเด็กๆพี่เบสดื้อไหมคะบอกดื้อมาก ดื้อมากแบบเบสรอเถียง ใช่ ส่วนโบ๊ทจะเป็นแบบขอโทษครับขอโทษครับ เพราะว่ากรอบความคิดอะคือพ่อกับแม่กูเขามีภาพว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แล้วกูเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในกฎระเบียบอะไรทั้งนั้นกูเป็นของกูแบบนี้เพราะฉะนั้นมันคือเลยปะทะกันตลอดแล้วกูก็แบบไม่รู้ทำไมเว้ยถึงเป็นคนไม่ยอมคนแบบไม่ยอมจริงๆอะแล้วมันก็เลยทำให้ทะเลาะกันใช่ไหมจนเรียนมหาลัยอะที่เห็นภาพตัวเองนะก็คือกูรู้สึกเลยว่าแบบเวลากูอยู่กับเพื่อนอะกูรู้สึกเหมือนเพื่อนแม่งคือครอบครัวของกูไม่มีนี่กูถึงอินมากๆไงแล้วแบบที่กูหนีออกจากบ้านกูแบบทำตัวสำเร็จเทเมาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันฟิลลอสเว้ยมันคือฟิลเด็กนอกคอกอะที่แบบแม่งไม่มีใครเข้าใจเลยสักคนหนึ่งจริงๆอะไรเงี้ยแล้วพอโตมาที่แบบก็พยายามจะหนีไปอยู่เมืองนอกหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็โดนจับผูมาทำงานกับที่บ้านเนี่ยแล้วต้องมาใช้ชีวิตกับเขาอะซึ่งช่วงแรกคือทะเลาะกับพ่อแม่หนักมากแม่ไม่ค่อยเพราะว่าไม่ได้ทำงานกับแม่ถ้ากับพ่อหนักดักแบบว่าตะโกนด่ากันอะแบบเพราะว่าพ่อแหละ
ไอ้พวกโง่พวกนี้อะไรอย่างนี้เลยเกี่ยวกาดอะแบบพ่อก็ไม่สามารถอะไรอย่างเงี้ย ภาพเลยเยอะ นู่นนี่นั่นมันก็ไปเลยแบบกูไปอย่างนี้เลยเว้ยคือแบบสกรีมอะสุดท้ายแล้วแบบพอกูได้ถอยออกมา แล้วค่อยๆทำอะไรให้เขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยที่กูบอกกูต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าสิ่งที่กูคิดมันถูกนะมันทำได้นะมันเป็นจริงนะเพราะวิธีการทำงานไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้ต่อสู้มากเลยนะเว้ย ใช่ แล้วถ้าเกิดคนที่เขาไม่ได้สามารถพิสูจน์ตัวเองขนาดนี้ได้ เขาทำยังไง เขาก็ วะ ต้องวนอยู่ในอย่างนั้นแล้ววะ หรือไม่เขาอาจจะยอม เขาจะรู้ไม่เขายอมแต่เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ดีพอสักทีคือคนที่รู้สึกไม่เต็มอะจากข้างในอะเขาจะรู้สึกเลยว่าต่อให้เขาพยายามแค่ไหนอะ มันก็จะไม่ดีพอ มันก็จะไม่ดีพอสักทีมันจะคนละแบบกับที่เรารู้สึก เพราะว่าต่อให้เขาพยายามอันนี้แต่เขายังขาดอันนี้ เพราะว่าอย่าลืมว่าคนที่ติอ่ะเขาก็ต้องพูดไปเรื่อยเขาไม่ได้คิดอะไร ใช่ เข้าใจใช่ป่ะอย่างเช่นว่าแบบเก่งอันนี้อันนี้เก่งเหรอแต่อันนี้ไม่เก่ง หรือลูกบางคนก็ทำสำเร็จแล้ว แต่ก็จะไม่เคยได้รับคำชมจากพ่อแม่ ใช่ เพราะพ่อแม่ไม่อยากชม เพราะว่ากลัว กลัวลู เขา กเหลิง เลิงแล้วก็จะไม่พยายามอีก ใช่ มึงว่าอันนี้ผิดหรือถูกกับการเลี้ยงดูสำหรับในความคิดเรา ไม่รู้ว่าผิดหรือถูกแต่บ้านกูเป็นเลย เพราะว่าคนสมัยก่อนจะไม่แสดงความรัก ไม่กอดกัน ไม่พูดว่าเป็นห่วงกัน ไม่แบบชม ไม่อะไรเงี้ย แล้วเบนรู้สึกยังไงกับการอยู่ในครอบครัวที่เขาอ่ะไม่ได้ชื่นชมต่อหน้า คือถ้าแบบพ่อแม่เบสอะก็คือไม่ชมใช่ป่ะ แต่ว่าเขาจะแอบไปชมกับคนอื่นว่าแบบเบสมันเก่งนะไอ้เบสมันเก่งนะอะไรเงี้ยแต่ต่อหน้าเขาจะไม่ชมเลยใช่ป่ะ ชินเว้ย แต่เวลาที่เรารู้ว่าเขาชมเราจะดีใจ ซึ่งจริง ๆ แล้วถ้าเขาชมต่อหน้าเราก็ดีใจ แต่เขาไม่เคยทำไงก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง มึงแต่แม่กู แค่กูปั่นจักรยาน4 ล้ออยู่เราเป็นเด็กเราต้องมีล้อเสริม2 อันเนี้ย อ่า เขาถอดล้อนี้ออกแล้วกูปั่น2 ล้อได้ เป็นเรื่องใหญ่ทั้งซอยแถวนั้นรู้หมาเลยว่ากูปั่นจักรยาน2 ล้อได้แล้ว เห็นไหมนี่เหมือน แต่ กัน แม่บ้านเป็นไง กูขายกางเกงในใน TikTok กูได้ค่าไอ้นี่ ค่าของตัวละบาท affiliate เออ บาท 40 ปิดเลี้ยงเลย คือมันคนละฟิลแล้วมันจะมีอีกประเด็นหนึ่งคือการกอดการหอม ประจำ บ้านมึงเป็นไง เป็นสุดๆ ทุกครั้งที่เจอ หรอ ตลอดเวลาที่อยู่ใกล้กัน กอดหอมบอกรักบอกฝันดีเหมือนแบบเรื่องธรรมดา บ้านกูไม่เป็นเลย ไม่โดนตัวกันเลยไม่เห็นเหรอ เห็นบ้านหลังมึงเคยเห็นกูโดนตัวกับพ่อกูปะแต่เดี๋ยวนี้กูว่ามีนะ กูแบบอยากไปกอดเขาอยากไปอะไรอย่างเงี้ยเขาแต่เขาจะเป็นแบบไม่กล้าแสดงความ เอาแต่ รั อก ย่าง เล นี้ ย ก็ไม่ได้แปลว่ากูอะได้รับการสกินชิปจากครอบครัวแล้วกูจะชอบสกินชิปจากกับคนอื่นเพราะกูไม่ชอบโดนตัวคนอื่น ไม่ มันไม่เหมือนกัน คือประเด็นอันเนี้ยมันคือการที่มึงอะรู้เว้ยว่าเซฟโซนของมึงอะสุดท้ายแล้วมันคือครอบครัว ว่ะ คือคนที่เขาอะไม่ได้รับการสกินชิปหรือว่าการพูดคุยแบบลึกซึ้งอะถึงเวลาที่เขาไปเจอปัญหาข้างนอกอะเขาถึงได้วิ่งไปหาคนอื่น จริง เข้าใจใช่ไหมมันต่างกันนะเว้ยตอนเด็กๆอะกูอะไม่เคยเข้าใจเลยเวลาที่แม่กูพูดว่ากูอยากไปนั่งสยามกับเขากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบเพื่อนไปนั่งกันตั้งแต่แบบ9 โมง 10 โมงกลับบ้าน 2 ทุ่มอยากไปมากแม่บอกว่าอย่าทำตัวเป็นเจ้าไม่มีสารเนี่ยปะแล้วกูก็ไม่เคยเข้าใจเลยเว้ยแต่พอโตมากูเข้าใจเลยว่า เพราะว่าที่บ้านอะมันไม่ใช่เซฟโซนที่เขาจะสามารถอยู่ แล้วก็เล่นละครคุยคนเดียวทำอะไรของเราไปหัวน้องเพดานอยู่กันอันนั้นคือเราเซฟโซนแต่อย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาอยากไปอยู่ข้างนอก จะอยู่กับเพื่อน แล้วก็เรียกเพื่อนมาแล้วก็นั่งให้มันร้อนๆอย่างนั้นแหละทำตัวลำบากแต่ว่าอุ่นใจกว่า ใช่ เนี่ยคือความแตกต่างเว้ยแล้วกูอ่ะเองก็รู้สึกได้ว่าเวลาอย่างเบสอะไปเจอที่บ้านกูอะพ่อแม่ก็คือจะกอดจะหอม ซึ่งมันรู้สึกแบบขนาดที่เป็นคนมองอะกูยังรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยมันดีว่ะอันนี้แหละนึกออกปะ มานี่ จะ ไปแล้วเหรอแม่กูอะน้องวิว เพราะว่า เบล กู กู อะ โตขนาดไหนก็จะ เป็นคนที่ไม่มีอะไรปุ๊บอะกูจะไม่บอกพ่อแม่กูเลย แก้เสร็จแล้วก่อน ถึงจะเล่า ถึงจะค่อยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะ เพราะหนึ่งอ่ะไม่อยากให้เขาเป็นห่วงแม้กระทั่งตอนที่มายตายที่บาหลีอ่ะกูไม่ได้โทรหาพ่อกูนะกูโทรหาเฮียแบงค์แล้วเฮียแบงค์คือคนที่ไปบอกพ่อกูคือกูเจอเรื่องรุนแรงถือว่ารุนแรงที่สุดในชีวิตกูแหละแล้วกูก็ต้องอยู่บาหลีเพราะกูจะต้องทำเรื่องนู่นนี่นั่นใช่ป่ะเขาโทรมาด่ากูตลอดเวลา แต่ทุกวันแล้ว วันละ ด่ 3 เวลา เพราะเป็นห่วงปะ ใช่เขาเป็นความรักแปลกๆ เขา เว้ย รู้เลยว่าเป็นห่วงกังวล กลัวว่า ทุอย่ง กูจะต้องเจอ กับอะไรบ้างตรงนั้นที่ กลัว ไม่มีเขาอยู่ กลัวจะโดนโทษ กลัวว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยด่ากูแบบคือกูงงไปเลยว่ากูก็ผ่านมาได้ยังไงวะมันก็เลยทำให้กูเป็นคนบองๆนี้หรือเปล่าไม่รู้แบบเข้มแข็งกับอะไรแปลกๆแล้วก็อ่อนแอกับอะไรที่เป็นแปลก เขาแสดงความเป็นห่วงแบบผู้ชายจ๋าแบบ ๆคือบ้านกูไม่เลี้ยงกันด้วยอารมณ์เลย ไม่ได้เลี้ยงความกันด้วย ก็ แบ ดู บ อารมณ์อยู่นะ ไม่ได้เลี้ยงกันด้วยแบบว่าความรู้สึกอะที่ว่าแบบว่าเฮ้ยลูกกูกำลังอ่อนแอกูจะต้องอ่อน เดี๋ยว โย เดี๋ยวน เอาไว้ก่อน กูต้อง ให้ความละเอียดอ่อน ไม่เลยก็คือเป็นอีกเวนึงแบบ totally different กับบ้านออมเลย ฟิวทหารเลย ตัว
ต้องพูดแบบนี้นะว่าด้วยความที่ณสถานการณ์นั้นนะบ้านออมมาทีหลังเพราะออมยังไม่ได้บอก แต่เราไปเจอบ้านพี่มินพี่ไม้ซึ่งแม่พี่มินน่ะสิ่งแรกเลยที่เขาถามเราอะเขาถามว่า เบสออมเป็นอะไรไม่รู้ แล้วเบสกับออมเป็นอะไรไหมลูกแบบปลอดภัยดีนะ ครอบครัวมันเลยเป็นสิ่งสำคัญมันเป็นเหมือนแบบต้นทางอะที่จะหล่อหลอมคนหนึ่งให้ออกมาเป็นยังไงวิธีคิดหรือวิธีอะไรความรู้สึกเนี้ยเลยอยากพูดถึง unconditional love เพราะว่าเวลาเรารักใครอะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นแฟนอะเราควรยอมรับในตัวตนของบุคคลนั้นเพราะว่าการแบบไปด่าเด็กหรือใช้อารมณ์มันสามารถเปลี่ยนความคิดความรู้สึกของเด็กคนนั้นกับในเรื่องนั้นๆเพราะครูมีอีกเรื่องหนึ่งเว้ยเพราะตอนเด็กๆอะสมัยที่เราเด็กๆคนสักอายุ27-28รู้สึกว่าแก่มากเราจะมีภาพว่าแบบพ่อแม่เราแม่งคือต้องเป็นโรลโมเดลของเราอะต้นแบบเขาจะต้องเป็นคนที่ดีที่สุดเขาจะต้องนู่น จ นี่นั่ ริ น งๆแม่พิมพ์ของชาติอาจจะไม่ใช่ครูนะเป็นพ่อแม่ก่อน แต่พอเราโตเนี่ยในวันที่กูอายุ33อะกูยังปัญญาอ่อนอยู่เลยค่ะ แล้วกูเห็นเลย ไม่รู้ตั้งกี่ร้อยพันเรื่องเข้าใจปะ วันที่พ่อแม่กู32อะแล้วมองตัวเองเลี้ยงลูกเข้าไปได้จะเอาปัญญาที่ไหนไปเลี้ยงคนอย่างเงี้ยจริงอยากรู้ว่าอย่างมึงอย่างเงี้ยมึงมีไหมว่าแบบที่จริงแล้วครอบครัวพ่อแม่หรือว่าครอบครัวของมันควรจะเป็นยังไงไม่กูชอบแบบนี้สุดๆกูชอบชีวิตกูที่กูเกิดมาเจอพ่อแม่แบบนี้ที่กูต้องเป็นแบบนี้ที่กูมีความคิดแบบนี้เพราะกูไม่เคยรู้สึกว่าคำเตือนหรือคำแนะนำของคนอื่นน่ะจะมาเป็นความทุกข์ในชีวิตกูเลยเว้ยกูเลยชอบกูในเวอร์ชั่นที่กูโตมาแบบนี้พ่อแม่กูสอนมาแบบนี้ไม่อยากกลับไปแก้ไขอะไรทั้งนั้นถ้าเลือกเกิดใหม่ได้ก็อยากเกิดแบบนี้มีอะไรอยากฝากบอกพ่อแม่ไหมขอบคุณค่ะที่ไปได้กันที่วันนั้น ที่บ้านเพื่อน เปลี่ยนมูดเลยว่ะมูดเสียจริงจังแล้วก็ขอบคุณไม่มีอะไรที่วิวรู้สึกว่าวิวจะต้องเสียใจหรือว่าอยากจะได้ครอบครัวแบบอื่นเลยเพราะวิวรู้สึกว่าครอบครัววิวที่มีตอนเนี้ยมันทำให้วิวรู้สึกว่าวิวไม่ขาดเลยด้วยซ้ำเรื่องความรักพอมันมีความรักอื่นๆมาเพิ่มเติมจากเพื่อนจากคนรอบข้างวิวก็ยิ่งแฮปปี้เข้าไปอีกมันก็เลยทำให้วิวเป็นอย่างนี้ยแหละของอ้อมหมอนี่รู้สึกว่าพ่อแม่โอเคแต่ว่าคือความไม่รู้ในวิธีการเลี้ยงดูอ่ะเขาว่าคนธรรมดามันก็เหมือนเราอ่ะเราก็ไม่ได้ชอบตัวเองทุกอย่างหรือบางทีเราก็พลาดด้วยอารมณ์ด้วยวุฒิเขาไม่มีสิทธิ์แก้ตัวเพราะว่าเราเป็นลูกคนเดียววุฒิภาวะที่มันไม่พอมึงต่อให้เป็นลูกกี่คนก็เหอะเขาไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขในวันนั้นได้ซึ่งเนี่ยสังเกตว่ายิ่งพ่อแม่อายุเยอะขึ้นเขาเสียใจเว้ยกับสิ่งที่เขาทำลงไปเขาเสียใจกับสิ่งที่เขาทำเขารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าย้อนเวลากลับไปได้เขาไม่น่าทำแบบนั้นแบบนี้เลยแต่คือเนี่ยอยากจะฝากถึงแบบพ่อแม่ทุกคนเลยที่รู้สึกแบบนั้นนะคือจริงๆแล้วอะเวลามันผ่านมาแล้วอะแล้วลูกที่เข้าใจนะคือฝากถึงคนที่ไม่เข้าใจด้วยแต่ในเวของเนี่ยที่รู้สึกเข้าใจค่ะรู้สึกว่าแบบไม่เป็นไรเลยเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของชีวิตคนเรามันก็ต้องผิดพลาดกันบ้างแล้วก็ทำความเข้าใจเพราะสิ่งนั้นมันก็ทำให้เราเรียนรู้คือเราเรียนรู้ชีวิตอะไม่ใช่แค่การที่ใช้ชีวิตของเราคนเดียวแต่เราโตมาด้วยการเรียนรู้จากพฤติกรรมของคนรอบข้างเรียนรู้ชีวิตของคนอื่นไปด้วยสำหรับครอบครัวกูรู้สึกว่าแบบเหมือนในหนังเรื่องมาตาลาดาเลยที่กูไปเอาคลิปหนึ่งอะที่พระเอกถามคุณพ่อเกสอะเรื่องอากงอะว่าทำไมถึงต้องกลับไปง้อล่ะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเขาที่เขาพูดว่าแบบเขารู้ว่าที่อากงแบบรุนแรงกับเขาหรือไม่โอเคไม่ยอมรับเขาเป็นเพราะว่ากลัวว่าแบบเขาจะอยู่ไม่ได้นู่นนี่นั่นแล้วเขาไม่อยากให้อากงตายเพราะว่าความกลัวกูไม่อยากให้พ่อแม่กูตายเพราะว่าความทุกข์หรือความกลัวเป็นห่วงเป็นไรอ่ะเซนซิทีฟแบบมึงแล้วใครออกมาจะร้องก็ร้องกูอายคนอะไรอ่ะทำไมอ่ะเซนซิทีฟอะไรอ่ะที่แบบไม่ได้เอาความสัมพันธ์พ่อแม่อยากให้ตลกให้เบสเอารองเท้าแตะมาแขวนพุงอะไรอย่างเงี้ยป่ะตัดฟิลป่ะเอาฟิลอะไรอย่างเงี้ยคือกูแค่รู้สึกว่าแบบว่าอย่างแบบกูมองพ่อแม่กูอย่างเงี้ยเขาอายุแบบ70กว่าเขายังมีความทุกข์อยู่เลยอ่ะกับเรื่องที่เขาไม่สามารถควบคุมได้เพราะเขาคิดแต่ว่าเขาอยากควบคุมเขาไม่อยากให้มันผิดแผนเป็นแบบเนี้ยไม่อยากให้กูเป็นอย่างนั้นไม่อยากให้กูเป็นอย่างนี้หรือว่าไม่อยากให้คนนั้นอย่างเงี้ยคือเขาอยากไปควบคุมคนอื่นเพราะว่าแบบเขากลัวว่าแบบสมมติวันนึงกูสักแบบฟูลสลีฟมาเลยปึ้งคนอื่นจะไม่ยอมรับกูหรืออะไรเงี้ยเขาเห็นกูตัดหน้าอกเนี้ยเขากลัวว่ากูจะมีลูกแล้วกูจะให้นมลูกไม่ได้คือเขาไม่กลัวอะไรก็ไม่รู้เว้ยซึ่งจริงเขาไม่จำเป็นต้องกลัวแล้วอ่ะเขาไม่จำเป็นจะต้องมานั่งคิดแล้วว่าชีวิตกูมันจะเป็นแบบไหนอ่ะเพราะสุดท้ายมันก็คือกูที่เลือกเองแล้วกูก็ไม่อยากให้เขาแบบเป็นแบบนั้นอันนี้คือน่าจะเป็นสิ่งที่กูแบบคิดมากที่สุดเรื่องครอบครัวกูสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ที่อยากจะนั่งคุยกันก็คือเรื่อง unconditional love เกี่ยวกับครอบครัวนี่ว่าเบ็ตตี้สตอรี่อะโตไปพร้อมพี่เบสนะเว้ยแล้วก็คนรอบข้างด้วยมึงอาจจะโตกันอยู่แล้วอะแต่กูรู้สึกว่าตั้งแต่กูอะมาอยู่ในช่องมึงอะแม่งคนละมูดกับสิ่งที่กูเคยเป็นมาเลยก็ต้องเป็นแหละกูบังคับกูวางกรอบไว้หมดแล้วเย้ยแม่พิมพ์มาแน่แม่พิมพ์ก็ส
ำหรับใครที่แบบว่ามีประสบการณ์ หรือว่าแบบมีชีวิตเป็นยังไงบ้างครอบครัวเป็น หรื ยั อง ไง ดูแล้วร่วมเป็นส่วนหนึ่งเหมือนมาได้นั่งคุยกับพวกเราก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ก็สามารถ ว่ คอมเมนต์เล่าให้ฟังได้ เพราะว่าเราอ่านกัน พ่อแม่เป็นแบบนี้นะแต่บ้านหนูเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบปัญหาเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย มาแชร์เล่าเรื่องไม่ว่าจะดีหรือเป็นปัญหาก็มาแชร์กันเพราะสุดท้ายแล้วทุกคนจะได้รู้ว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยว โดดเดี่ยว ไม่ได้เจอปัญหานั้นอยู่คนเดียว ทุกคนอาจจะได้คำแนะนำคำตอบจากเรื่องของคนอื่นก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย สำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ของช่อง Betty Story ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ตอนนี้ทาง YouTube ก็มีปุ่ม Thanks ข้างล่างนี้สำหรับคนที่ต้องการจะ support ช่อง Betty Story ก็สามารถกดได้เลยนะคะ บ๊ายบาย